สวัสดีครับผมคิมจากไทยบิดนะครับวันนี้จะมาทำให้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องยางเพิ่มมากขึ้นนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมก็เป็น EP เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนยางนะครับบางคนเนี่ยต้องการเปลี่ยนยางแค่เส้นเดียวบางคนต้องการเปลี่ยนยาง2เส้นนะครับผมจริงๆมันมีเงื่อนไขการเปลี่ยนยางเนี่ยอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับการเปลี่ยนเส้นเดียวหรือ2เส้นนะครับก็วันนี้ผมจะมาอธิบายให้เข้าใจกันนะครับการเปลี่ยนยางจริงๆแล้วเนี่ยในเพาเดียวกันเนี่ยควรที่จะเป็นยี่ห้อและรุ่นเดียวกันนะครับเพื่อที่จะให้สมรรถนะของทั้ง2ฝั่งเนี่ยมันสามารถยึดเกาะถนนได้เท่ากันเพราะว่าถ้าฝั่งไหนเนี่ยสามารถยึดเกาะถนนได้ดีกว่าทำงานหนักกว่าเนี่ยก็จะทำให้ฝั่งนั้นเนี่ยสึกเร็วกว่าครับซึ่งอายุการใช้งานมันก็จะน้อยลงนะครับผมแล้วก็ส่วนต่อมานะครับความสึกของ2ฝั่งนะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆต้องการแบบเปลี่ยนแค่เส้นเดียวจริงๆนะครับเหมือนแบบว่าเปลี่ยนยางใหม่มาปุ๊บแล้วก็ยางแตกนะครับเส้นเดียวสามารถเปลี่ยนได้ไหมสามารถเปลี่ยนกันได้นะครับแต่ว่าความลึกดอกยางของ2ฝั่งนะครับควรไม่ต่างกันเกิน2มิลนะครับผมเพราะว่าถ้าสมมุติว่าต่างกันมากเกินไปเนี่ยยางที่มีความสูงมากกว่าเนี่ยมันจะรับน้ำหนักเยอะกว่าครับพอมันหามรับน้ำหนักเยอะเนี่ยแปลว่าการกดทับเนี่ยมันก็จะเยอะกว่าครับยางที่สูงกว่าเนี่ยก็จะสึกเร็วกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนยางนะครับเปลี่ยนเป็นคู่เนี่ยควรที่จะเปลี่ยนเป็นยางรุ่นเดียวกันไซส์เดียวกันแล้วก็ความลึกดอกยางเนี่ยให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับเพื่อที่จะทำให้การใช้งานเนี่ยค่อนข้างสมดุลส่วนต่อมานะครับแล้วคำถามที่ว่าถ้าเราเปลี่ยนแค่คู่เดียวเนี่ยเราควรเปลี่ยนคู่หน้าหรือคู่หลังหลายๆท่านเนี่ยผมว่าเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยก็จะคิดว่าเฮ้ยการเปลี่ยนคู่หน้าเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะว่าเราบังคับขับขี่ใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าเราเสียหลักเนี่ยมันก็ยากที่จะควบคุมแต่จริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยนยาง2เส้นนะครับควรเปลี่ยนยางที่คู่หลังนะครับเพราะว่าคู่หลังเนี่ยเราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้เลยนะครับสมมุติว่าถ้ายางหน้าแตกเนี่ยเรายังมีโอกาสที่จะใช้พวงมาลัยควบคุมทิศทางได้ใช่ไหมครับแต่ว่าล้อหลังเนี่ยเราไม่สามารถที่จะควบคุมทิศทางอะไรได้เลยครับต้องบอกว่ายางหลังเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงที่จะสูญเสียการควบคุมมากกว่าล้อหน้านะครับไม่ใช่ว่าล้อหน้าเนี่ยถ้าสมมติยางแตกแล้วสูญเสียการควบคุมนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าล้อหลังเนี่ยโอกาสสูญเสียมากกว่าเท่านั้นเองครับผมเพราะฉะนั้นนะครับก็สรุปได้ง่ายๆนะครับการเปลี่ยนยางเนี่ยเปลี่ยนยางให้เหมือนกันทั้ง2เส้นนะครับเป็นรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันนะครับแล้วก็ความลึกดอกยางใกล้ๆกันแล้วก็ควรเปลี่ยนที่คู่หลังเนี่ยจะเหมาะสมที่สุดนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่ายางหน้าก็สึกแล้วยางหลังก็สึกแล้วเนี่ยผมก็แนะนำให้เปลี่ยน4เส้นเลยจะดีกว่านะครับผมก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับ